1 2โอ้โหอะไรกันครับทุกคนฝุ่นมันมาจากไหนครับผมอันนี้เครื่องมาจากแถบทะเลทรายหรือเปล่าเนี่ยโอ้โหเป็นกองเลยครับสวัสดีครับทุกคนวันนี้ผมก็อยู่กับตัวเครื่องเสียงมาล้านนะครับผมตัวรุ่น SR 6005นะครับผมตัวนี้นะครับ PFC ส่งมาจากทางชลบุรีนะครับอันนี้อาการพี่เขาบอกว่ายังไงเดี๋ยวไปดูกันนะครับพี่เขาบอกว่าเนี่ยนะครับเสียงแทรกเสียงซ่านะครับผมตัวนี้นะครับเดี๋ยวเรามาเปิดเครื่องดูนะครับเพราะว่าตอนนี้ผมต่อไฟเขาเรียบร้อยนะครับผมดูว่ามันจะเสียงแทรกเสียงซ่าไหมนี่นะครับผมต่อสัญญาณเข้าช่อง CD แล้วเรียบร้อยนะครับผมโดยเอาโทรศัพท์นะครับต่อเข้าเนี่ยนะครับผ่านช่อง RCA นะครับผมตอนนี้ก็เปิดเพลงไว้แล้วลำโพงต่อเรียบร้อยนะครับแต่ว่าดูวอลลุ่มนะครับผมมันเร่งยังไงก็เร่งไม่ขึ้นดูสิครับผมอ่ะไกลละยังได้ปุ่มมีปัญหานิดนึงนะครับผมนี่นะครับต้องเปลี่ยนโหมดลองดูนะครับสำหรับตัวนี้ว่าจะออกอาการหรือเปล่านะครับอ้าวทำไมเป็นอย่างนั้นล่ะเห็นไหมครับไฟกระพริบเลยนะครับเอาอีกรอบดูครับผมเวลาเปลี่ยนโหมดนะครับจากโหมดสเตอริโอเป็นโหมดเนี่ยพวกนี้นะครับผมมิวสิกอะไรพวกนี้มัลติชแนลเหมือนมันมีอะไรข้างในมีปัญหาหรือเปล่านะครับที่มันดับเมื่อกี้นะครับเวลาเปลี่ยนโหมดนะมีตะกุกตะกักนิดนึงนะครับแล้วก็ตรงวอลลุ่มนี่แหละเวลาหมุนรถกลายเป็นเร่งหมุนเร่งกลายเป็นรถอย่างเงี้ยเนี่ยนะรถก็บางทีก็ไม่ตอบสนองนะครับผมเนี่ยหมุนหลายรอบแล้วนะอ่ะตัวนี้เดี๋ยวไปดูข้างในดีกว่ามันเป็นยังไงนะครับผมนี่นะครับก่อนที่ผมจะแกะด้านหลังนะผมจะมาเช็คตัวนี้นะครับผมดูว่าเสียงมันออกครบไหมนี่นะครับเซนเตอร์เซอร์ราวนี่นะครับเสียงที่มันซ่านะครับผมนี่แหละปัญหาของเครื่องนี้นะครับโอ้ตายอันนี้ฟอนต์ไฮนะครับไอตัวเซอร์ราวนี่น่ากลัวมากนะครับผมโอ้ฮะมันคงมีอะไรมีปัญหาแหละหรือน็อตออกทุกตัวแล้วไม่ได้เวลาแกะแล้วทุกคนเลย1 2โอ้โหอะไรกันนี่ครับทุกคนฝุ่นมันมาจากไหนครับผมอันนี้เครื่องมาจากแถบทะเลทรายหรือเปล่าเนี่ยโอ้โหเป็นกองเลยครับมันไม่ควรจะเปิดติดด้วยซ้ำนะครับถ้าฝุ่นเยอะขนาดนี้นะครับโอ้ฝุ่นเยอะจริงๆครับผมต้องยอมรับว่าฝุ่นเยอะจริงว้าวอะไรกันเนี่ยนะครับเมนบอร์ดนะครับผมตัวเนี้ยหรือว่าบอร์ดให้ดีมไอนะครับคงต้องจัดการกันอย่างหนักเลยนะครับผมน่าจะล้างทุกส่วนเลยละครับงานนี้นะครับโอเคเครื่องนี้แน่ๆแหละคุณต้องล้างทำความสะอาดแน่นอนนะครับผมเห็นแล้วขนลุกฝุ่นเยอะจริงๆไม่รู้ไปตั้งไว้ตรงไหนบ้างนะครับโอเคเป็นหน้าที่เราแล้วที่จะต้องรับผิดชอบดูแลของตัวเครื่องนี้นะครับผมเราจะต้องทำให้มันเต็มที่แล้วก็กลับมาสวยงามแน่นอนครับผมเจอกันครับผมเดี๋ยวไปล้างทำความสะอาดก่อนนะครับเดี๋ยวเรามาว่ากันต่อในส่วนของที่มันเสียงซ่าๆนะฮะมันชอบซ่าเดี๋ยวเราจัดการเองนะโอเค
จากที่ผมทำความสะอาดตัวเครื่องตัวบอร์ดนะแล้วก็หลายๆอีกส่วนนะที่ทำความสะอาดยกมาทำความสะอาดหมดเลยทีนี้ผมก็หยิบตัวบอร์ดให้ดิมไอเนี่ยหรือตัวเมนบอร์ดเนี่ยมาตรวจเช็คดูปรากฏว่านะครับผมเห็นตรงเนี้ยเห็นไหมมันเป็นคราบเหมือนเครื่องน่าจะโดนแมวเยี่ยวใส่หรือเปล่าครับไม่แน่ใจนะให้ดูใกล้นะครับดูสิมันแย่มากเลยครับผมจากประสบการณ์ก็คือส่วนมากก็มีแต่รอยแมวเยี่ยวนะครับผมเยี่ยวใส่แล้วก็มันมาฉี่แมวมันมีฤทธิ์เป็นกรดนะครับผมมันสามารถทำลายตัวแผ่นปริ้นหรือว่าอุปกรณ์ของเราได้เลยนะอันตรายมากๆเลยเนี่ยดูสิครับสภาพไม่ค่อยดีเลยครับแบบนี้เลยน่าจะหยดลงมาจากด้านบนเนี่ยนะบริเวณนี้พอดีเลยครับทำให้มันเกิดปัญหาขึ้นนะครับตัวนี้งั้นก่อนอื่นผมขอตัวแก้ไขตัวนี้ก่อนละกันนะครับในส่วนของเมนบอร์ดน่าจะเป็นสาเหตุที่ทำให้ตัวเสียงตรงเซอร์ราวมันมีเสียงซ่าเสียงรบกวนนั่นเองนะครับเพราะว่าจุดนี้เป็นตัวแดกพอดีเลยครับผมดิจิตอลตัวอนาล็อกพอดีเลยตัวปล่อยสัญญาณเสียงออกไปให้กับตัวขยายพอดีเลยนะเดี๋ยวมันลุ้นกันว่าตัวขยายจะมีปัญหาด้วยหรือเปล่านะครับเดี๋ยวซ่อมตัวเมนบอร์ดกันก่อนดีกว่านะครับค่อยไปว่าถึงจุดนั้นโอเคครับเดี๋ยวมารายงานผลให้ฟังครับผมผมก็แก้ไขตัวเมนบอร์ดนะเรียบร้อยนะครับผมดูสิครับกลับมาเหมือนเดิมแล้วนะครับผมนี่สวยใสเหมือนเดิมตัวชิปตัวเล็กๆนะที่มันมีปัญหาแล้วครับผมนี่นะครับอันนี้ก็กลับมาใสเหมือนเดิมแล้วครับก็ต้องเปลี่ยนหลายตัวเหมือนกันในตัวชิปนะครับผมพวก R พวก C แล้วก็ IC ต่างๆนะที่มันมีปัญหานะครับตอนนี้ก็แก้ไขเรียบร้อยนะครับก็กลับมาสวยใสเงางามเหมือนเดิมนะครับผมแล้วก็ในส่วนของตัวหน้าจอเนี่ยนะครับที่ว่ามันหมุนยากๆควบคุมยากๆก็แก้ไขเรียบร้อยนะครับสวิตช์ก็เปลี่ยนให้ใหม่เป็นของอัลฟาอย่างดีเลยนะครับผมแล้วก็ตัวชุดขยายเนี่ยมันก็มีอุปกรณ์เสื่อมนะฮะมีอุปกรณ์บางตัวที่เสื่อมแล้วนี้เราแก้ไขไปแล้วนะครับผมทีนี้เรามาประกอบเลยดีกว่านะครับผมว่ามันจะกลับมา works หรือว่าใช้งานได้เหมือนเดิมหรือเปล่าเสียงจะออกมาครบหรือเปล่าจะมีเสียงซ่าอย่างนี้หรือเปล่านะครับผมหรือเปิดแล้วตัดไหมไปเลยครับ
อย่างต่อเข้าหมดแล้วนะเลือกโหมดเป็นออก1นะครับออกนี่แล้วก็ยกวอลลุ่มขึ้นเลยครับโหมดเรามัลติชแนลอันนี้แค่ช่องฟอนต์นะครับผมเดี๋ยวเราหมุนเครื่องแล้วมาเทสทีละช่องกันดูว่ามันเป็นยังไงปกติหรือยังมาเทสทีละช่องกันครับเล่นเสียงกันขึ้นนิดนึงอันนี้ฟอนต์ A นะครับผมอันนี้ช่องขวานะครับช่องซ้ายเซนเตอร์นะครับเซอร์ราวนะครับลุ้นกันครับผมว้าวอันนี้ผมแกะบอร์ดออกมาเรียบร้อยนะครับผมอีกรอบแล้วที่มันเสียนะครับผมรอบแรกผมเปลี่ยนออฟแอมนะครับผมออฟแอมไปหลายตัวแล้วก็พวก C นะครับผมที่มันขาดมันเสื่อมสภาพนะครับทีนี้นะครับตัวใหญ่ตัวเนี้ยก็ต้องเปลี่ยนอีกนะฮะเดี๋ยวจะลองเปลี่ยนดูนะครับมันจะหายหรือเปล่ามันเอาใจยากจริงๆครับเนี่ยตัวชิปออกมาแล้วนะครับเปลี่ยนตัวใหม่ไปแล้วนะไม่ได้ทำให้ดูเฉยเพราะว่ามันใช้เวลานานเดี๋ยวเปลี่ยนตัวนี้แล้วก็แก้ชุดขยายเดี๋ยวมาเทสกันนะครับหลังจากที่เราเปลี่ยนชิปแดกนะครับผมตัวดิจิตอลทูอนาล็อกนะครับไปนะครับแล้วก็มันมีส่วนของตัวชิปอะเทล่าตัวนี้นะครับมันมีขาอุปกรณ์ที่มันเสื่อมสภาพนะครับแล้วก็ตัว DSP ด้วยนะครับที่คุยกันระหว่างตัวนี้นะครับแล้วก็ตัวแดกนะครับผมคุยกันอยู่ประมาณ 3-4 ตัวนะครับคือมันมีปัญหานะครับตัวแดกมันช็อตนะครับผมมันก็เลยลุกลามมาฝั่งนี้อันนี้คือแก้ไขเปลี่ยนตัวที่มันเสื่อมสภาพแล้วนะครับเดี๋ยวทีนี้เรามาลุ้นกันอีกรอบนะครับว่ามันจะเป็นอย่างที่เราตั้งใจหรือเปล่าเดี๋ยวต่อสัญญาณเสียงก่อนครับครับผมต่อสัญญาณเสียงเข้าแล้วเดี๋ยวเล่นเสียงขึ้นนิดนึงอันนี้ช่องฟอนต์นะครับผมฟอนต์ RL นะครับนี่นะครับผมทีนี้เราจะลุ้นพวกนี้แล้วครับผมเซนเตอร์ปัญหาคือตอนนั้นคือเซอร์ราวมันมีเสียงช็อตนะครับได้แล้วนะครับผมไล่ไปเรื่อยๆเลยครับช่องนี้ด้วยเพราะว่าตัวนี้เป็น7 Channel นะครับผมนี่ครับผมส่วน2ช่องที่เหลือเนี่ยมันเป็นฟอนต์ไฮนะฮะก็คือต้องถูกแอดไซน์นะครับผมมันจะใช้ช่องนี้นะครับผมสวิตช์มาตรงนี้อันนี้คือต้องเลือกเอาโอเคแล้วนะครับสำหรับตัวมาล้านตัวนี้นะครับผมอาการที่เรานั่งเฝ้ากันอยู่นานนะครับผมซ่อมยุ่งยากจริงๆนะครับเพราะว่าเครื่องตัวนี้นะครับผมก็ทุกคนก็คงเห็นสภาพครั้งแรกที่เราแกะออกมานะครับฝุ่นตลบอบอวนเลยนะฮะเครื่องถ้ามาสภาพแบบนี้นะผมมันแก้ไขยากมากจริงๆครับผมเพราะว่า1เรื่องความชื้นนะครับแล้วก็คราบออกไซด์ที่เกิดขึ้นนะมันจะค่อยกัดกินในส่วนของอุปกรณ์หลายตัวเลยทีเดียวนะครับอันนี้กว่าจะซ่อมเสร็จก็ใช้เวลานานมากนะครับผมไม่ว่าจะเป็นชุดขยายนะครับชุดเมนบอร์ดหลักๆเลยนะครับผมก็ซ่อมยากจริงๆนะฮะโอเคนะก็น่าจะเสร็จสมบูรณ์ทุกอย่างแล้วนะครับผมส
สำหรับคลิปตัวมาล้าน SR 6005ก็น่าจะสิ้นสุดเพียงแค่นี้นะครับผมอาการนี้นะครับแก้ไขเรียบร้อยนะครับผมเจอกันคลิปหน้าครับผมสำหรับคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับกดติดตามกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับผมเราจะมีอะไรคลิปดีๆเด็ดๆอะไรเจอกันคลิปหน้าครับผมเจอกันครับสวัสดีครับ